จริงๆจุดมุ่งหมายของการทำงานการสอนงานวิจัยแล้วก็งานบริการวิชาการต่างๆที่ทางผมได้ทำเนี่ยก็คือมีจุดมุ่งหมายที่จะเราพัฒนาการออกแบบอาคารที่พักอาศัยให้มีความน่าอยู่น่าสบายและมีความยั่งยืนได้อย่างไรผมศาสตราจารย์ดร.อัฏฐเศรษฐบุตรปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำที่ภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์แล้วก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาด้วยครับปัจจุบันผมสอนวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็อาคารยั่งยืนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เน้นทางด้านเรื่องของการเป็นอาคารที่คาร์บอนต่ำเพราะงั้นที่วิชาที่สอนเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การปูพื้นให้นิสิตทราบเกี่ยวกับเรื่องของอาคารพื้นถิ่นนะครับ vernacular architecture ว่ามีการออกแบบอย่างไรในเรื่องของการออกแบบตัวอาคารการใช้วัสดุที่ทำให้อาคารเนี่ยมีความน่าอยู่น่าสบายและประหยัดพลังงานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาสอนในเรื่องของการเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีอาคารสมัยใหม่นะครับว่าสอดคล้องกับเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงได้อย่างไรจะออกแบบอาคารให้ประหยัดพลังงานได้อย่างไรนะครับสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการประมวลผลนะครับการลดการใช้พลังงานแล้วก็สุดท้ายมาเนี่ยก็นำทุกอย่างเนี่ยมารวมกันนะครับเป็นเรื่องของการออกแบบแนวทางการออกแบบอาคารเพื่อให้ได้เป็นอาคารยั่งยืนปัจจุบันนอกจากในเรื่องของอาคารยั่งยืนแล้วนะครับเราก็มีประเด็นเรื่องของอาคารที่เน้นสุขภาวะของผู้ใช้อาคารหรือ well-being ก็มีการเรียนการสอนทางด้านนี้ซึ่งผมก็สอนทางด้านเรื่องของการออกแบบอาคารให้มันได้รับลมธรรมชาตินะครับให้ได้รับแสงสว่างธรรมชาติที่พอเหมาะแล้วก็มีสภาวะน่าสบายแล้วก็การใช้วัสดุที่ดีต่อสุขภาพของคนในระยะยาวซึ่งเป็นเรื่องของการทำ Certify อาคารให้ได้รับ well-beingผลงานชิ้นแรกตอนที่เริ่มทำงานกันเป็นอาจารย์เนี่ยครับในยุคต้นๆเนี่ยก็ทำงานออกแบบบ้านประหยัดพลังงานนะครับประกวดได้รับรางวัลจากกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ทดลองจริงสร้างจริงขึ้นมาแล้วก็ประมวลผลว่ามันมีความน่าสบายจริงไหมประหยัดพลังงานจริงไหมหลังจากงานชิ้นนั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มมีงานออกแบบให้บ้านต้นแบบประหยัดพลังงานและเป็นอาคารเขียวให้แก่หน่วยงานต่างๆจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็มานำมาสู่งานวิจัยนะครับที่ทำให้การเคหะแห่งชาติแนวทางในการออกแบบบ้านพักอาศัยเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับให้มีการเรียกว่าเป็นอยู่อย่างน่าสบายแล้วก็ประหยัดพลังงานแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมหรือเรียกว่า Eco Village งานนี้ก็ทำกับการเคหะแห่งชาติแล้วก็ได้รับรางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาตินะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รวบรวมผลงานทั้งหลายเนี่ยมาเขียนหนังสือแต่งตำรานะครับตำราเรื่องแรกนี่ก็เป็นเรื่องของความเป็นอยู่ของคนในเมืองที่จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมได้อย่างไรนะครับชื่อว่าหนังสือ Living Green เสร็จแล้วก็มาแต่งหนังสือเล่มหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาคารเขียวนะครับนิเวศวิทยาสถาปัตย์แนวทางในการออกแบบอาคารเขียวและการวางผังเมืองต่างๆแล้วก็เล่มล่าสุดเนี่ยครับก็เขียนเสร็จแล้วนะครับเป็นเรื่องของ well-being ความเป็นอยู่บ้านพักอาศัยคนชราแล้วก็เน้นเรื่องของสุขภาวะของผู้อยู่อาศัยได้อย่างไรเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำตั้งแต่เรื่องของการสอนหนังสือเอาความรู้จากงานวิจัยและการปฏิบัติวิชาชีพจริงเข้ามานะครับต้องการให้นิสิตเห็นว่าไอ้เรื่องที่ข้างนอกเนี่ยเขาคุยกันเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรต่อการเรียนการสอนของเราแล้วนิสิตนักศึกษาเนี่ยสามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ในงานออกแบบได้อย่างไรในการทำอาคารที่มันประหยัดพลังงานรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งเสริม well-being แล้วปัจจุบันก็ไปถึงเรื่องของอาคารที่เป็น low carbon ซึ่งนิสิตนักศึกษาจบไปเนี่ยก็คงจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่อย่างแน่นอนนะครับ